สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกคนมาพบกับช่องเชอรี่แลนด์อีกแล้วนะคะวันนี้เป็นวันที่น่าตื่นเต้นมากค่ะได้ออกมาเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจด้านนอกนะคะวันนี้เราจะมีพาไปเที่ยวที่ไหนมาติดตามกันเลยค่ะวันนี้บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะผู้คนที่ประเทศแอฟริกาใต้ก็เริ่มออกเรือกันแล้วค่ะเอาเรือมาแล่นเล่นกันแล้วค่ะลอยไหมอืม เชอรี่และครอบครัวก็ได้แวะทานไอศครีมนะคะพักผ่อนหย่อนใจในวันหยุดนี้ค่ะเมื่อทานไอศครีมเสร็จแล้วนะคะเราก็ได้แวะไปที่โชว์รูมมอเตอร์ไซค์ที่ใหญ่มากแล้วก็เป็นเครื่องยนต์ที่สวยมากๆในเมืองไนซ่านี้นะคะมาค่ะติดตามกันเลยค่ะ Seat was different. Trading hours. Trading hours. Oh, well, I can trade for a bike. Give you free donuts. Table for three? Three. We see two. just coming Slower. เมื่อมาถึงแล้วเราก็ซื้อตั๋วเข้าไปนะคะผู้ใหญ่100แรนด์เด็กและผู้เกษียณอายุ50แรนด์ค่ะแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็อธิบายให้ถึงกฎระเบียบต่างๆในการชมมอเตอร์ไซค์โดยเฉพาะห้ามจับมอเตอร์ไซค์นะคะห้ามทานขนมถ่ายรูปได้นะคะ And the next thing he was sitting on one of the scooters and the owner just pushes the button and the voice activated. Get off my bike. There you go. So no touchies, eh? Yes. โอเคโชว์รูมนี้นะคะมีรถมอเตอร์ไซค์มากกว่า150คันนะคะมาค่ะมาดูกันเลยค่ะ รถมอเตอร์ไซค์แต่ละคันนะคะจะมีชื่อกำกับไว้อยู่ด้านข้างของรถทุกคันค่ะ
คันนี้ใช่หรือไม่เนี่ยที่หลิวเต้าหัวถ่ายภาพยนตร์เรื่องผู้หญิงฆ่าใครแตะใช่เปล่าคันนี้สวยมากค่ะ Harley Davidson 883ถ่ายเป็นแฟนมาดูเลยนะคะ Which one? What is it called? Suzuki. อันนี้เป็นรถที่สูงมากเลยนะคะ สูงกว่าเชอรี่อีกดูมอเตอร์ไซค์ค่ะ สูงกว่าอีกค่ะ Step
มาค่ะ แล้วเราก็มาเจอรถที่ประดิษฐ์โดยนักศึกษานะคะ น่าสนใจมากเลยนะคะ จากมหาวิทยาลัยค่ะ Which one? Oh, the front one. Yep, นะคะลูก
คันที่แองเจลิน่าโจลี่ขี่ตอนถ่าย Tomb Raider ก็มีนะคะ Yamaha TRX 850 ค่ะ สวยมาก ๆ เลยค่ะ I'm sorry. Save now with great specials like Ryobi PD650 impact drone for only 495 rand. ดูรถเล็ก To 720 เหมือนรถเด็กเล่นปะ 15mm angle grinder for a low 1,150 rand. Valid until 31 August. Safely transports the community in George 7 days a week. Go George is accessible to passengers with special needs, friendly to the environment, and runs to a schedule, making planning a pleasure. Follow Go George. That's the time they were gone. Yeah. And then the bike next to It's your favorite one. What's the name of it? And what I look? Ducati. Can you stand this side, please? Yeah. Because that side got a thing. Rock.รถมอเตอร์ไซค์คันนี้นะคะ เป็นคันเดียวที่อนุญาตให้นั่งและจับได้นะคะ That's Italian for you. because you've got to react. Cheers, eh? Bye-bye.